และในช่วงค่ำนายกรัฐมนตรีได้รับเชิญไปในงานเลี้ยงของ Young President Organization และได้แสดงปาฐกถาพร้อมกับตอบคำถามของผู้เข้าร่วม And Thailand was no different. At the beginning of the year, people were afraid that maybe 2 million Thais could be out of their jobs. As we go into the meeting tomorrow, one of the themes that we shall be discussing is actually about growth. How to make it balanced, how to make it inclusive, and how to make it sustainable. So clearly, there is already a recognition that recovery is on the way. One of the major industries in your country is the oil and gas industry and the petrochemical industry. And recently, the NGO has started this particular claim against let's say, the law not being upheld of a law being, let's say, passed about 2 years ago. This is actually a burden for foreign direct investment, particularly in this sector. I'm speaking on behalf of that sector to ask you what the government is planning in the next weeks or even months to resolve this particular situation. Well, first of all, let me say in fairness that there are a number of good companies in the sector that have operated in Thailand without creating problems. But let me be fair to the local people of Rayong as well, that there are also indications that they have suffered from pollution when they shouldn't have. And that may be a fault in terms of enforcement of the law in the past. And it's something that we need to correct in order to regain that trust and confidence. Now, the new law, the difference that it really makes is that when you go through the environmental impact assessment, there has to be also a health impact assessment and a process of public hearings. And also for the agency that gives you permits has to listen to the views of some independent organization. So you might see that as additional burden, but I don't think it's too much, and it just needs to be formalized. Currently, what this government has done is we've already issued regulations so that all parts of this process can be operationalized. At the same time, concerning the conflicts with the NGOs, I set up a committee yesterday to look into all the projects that are in dispute. Former Prime Minister Anand Panyarachun heads this committee. It will be made up of 4 groups, representatives from the government, from the business sector, from the NGOs, and academics. And they aim to resolve the 76 projects within 30 days. So we are addressing the problem, and we hope that we have a solution that is balanced and is acceptable to all sides. นายกรัฐมนตรีเริ่มต้นเช้าวันเสาร์ด้วยการรับการบรรยายสรุปภารกิจประจำวันก่อนจะเดินทางไปศูนย์ประชุมซันเทคเริ่มต้นการประชุมเอเปกโดยการพบตัวแทนนักธุรกิจจากสหรัฐจากนั้นได้ขึ้นเวทีการประชุมเอเปก CEO Summit พร้อมกับบรรยายในหัวข้อ Are our present models for regionalism such as APEC and ASEAN adequate ซึ่งได้รับเสียงปรบมือชื่นชมอย่างมาก Excellencies, distinguished participants, ladies and gentlemen. It's a great pleasure for me to be here today and have this exceptional opportunity. ท่านนายกนะครับก็ได้เล่านะครับว่ารู้สึกยินดีอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมสนทนาในวันนี้ที่จะพูดเกี่ยวกับแนวโน้มต่อไปในอนาคตเกี่ยวกับการรวมตัวทางเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกก็รู้สึกยินดีที่ได้มาร่วมสนทนากับท่านประธานาธิบดีเม็กซิโกและก็นายกรัฐมนตรีประเทศออสเตรเลียซึ่งทั้งสองท่านนี้ก็เป็นผู้ที่มีประสบการณ์ในเรื่องนี้นะครับ I thought your agony was over. แล้วท่านนายกก็ได้แซวนิดหนึ่งเพราะตะกี้ท่านคามิโกะซึ่งเป็นผู้ดำเนินรายการเนี่ยก็ได้บอกว่าดีใจไหมที่เหมือนกับตำแหน่งประธานอาเซียนเนี่ยได้หมดวาระไปแล้วท่านนายกก็เลยบอกว่าจริงๆนะขอแก้นิดนึงว่าประธานเนี่ยยังไม่หมดวาระเพราะว่าจะต้องดำเนินการไปถึงปลายปีนี้นะครับ Prime Minister Rudd made a very cogent
ท่านนายกรัฐมนตรีออสเตรเลียเนี่ยก็ได้เสนอตอนในช่วงการประชุมสุดยอดอาเซียนนะครับที่ผ่านมาและในขณะเดียวกันเนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นเนี่ยก็ได้เสนอเกี่ยวกับเรื่อง East Asia Community เหมือนกันนะครับในการประชุมผู้นำอาเซียนที่ผ่านมา What I said and I will say to you now is that suppose we had a little thought exercise. If I were to ask all of you here ก็ในตอนช่วงนั้นเนี่ยผมก็ได้ลองถามคำถามดูว่าเราจะตอบกันยังไงถ้าผมจะถามทุกคนเนี่ยนะตอนนี้ถ้าสมมติว่าจะเริ่มนะครับองค์กรหรือรูปแบบของการรวมตัวเนี่ยในภูมิภาคนี้ขึ้นมาเนี่ยก็กี่คนจะสามารถเขียนได้ว่าตอนนี้เรามีความร่วมมืออย่างไรบ้างในภูมิภาคอันนี้ And a good bet would be that none of you would come upที่ได้จะเห็นได้ก็คือว่าทุกคนก็อาจจะไม่สามารถเขียนออกมาได้ทั้งหมดนะครับว่าเรามีอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นอาเซียนเอเชียแปซิฟิกARF นะฮะหรืออาเซม I think that's what drives some of the arguments that somehow the current regional architecture is somewhat เพราะฉะนั้นอันนั้นอาจจะเป็นสิ่งที่นำมาสู่การตั้งข้อคำถามว่าสิ่งที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยคือการรวมตัวรูปแบบการรวมตัวเป็นสิ่งที่เหมือนกระจัดกระจายไม่เรียบร้อยไม่เป็นระบบ But the fact of the matter is the world doesn't work like that and it would be unfair to think about regional ก็เลยทำให้เกิดข้อคิดมาว่าเราควรจะมานั่งดูเรื่องระบบการรวมตัวทางภูมิภาคเนี่ยใหม่หรือเปล่าis to ask the right questions. Are the current สิ่งที่สำคัญคือจะต้องถามคำถามที่ถูกต้องตรงประเด็นนะครับคำถามแรกก็คือว่าตอนนี้สิ่งที่เรามีรูปแบบหรือว่าการรวมตัวต่างๆที่มีสามารถตอบสนองนะครับความต้องการของประชากรในภูมิภาคได้หรือไม่ Particularly in this era where we see clearlyโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงนี้ที่ได้เห็นกันอยู่ว่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วมากไม่ว่าจะเป็นด้านเทคโนโลยีก็ตามแล้วก็เราก็ได้พบกับปัญหาต่างๆตอนนี้ด้วยซึ่งแบบเป็นระดับที่เราไม่เคยมีมาก่อนนะครับอย่างเช่นเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ And if you look at the problem this way and you try to answer those problems this way แล้วถ้าเกิดสมมติเราจะสามารถดูคำถามเหล่านี้แล้วก็จะตอบคำถามก็อาจจะมาดูว่าถึงแม้ว่าตอนนี้ลักษณะต่างๆรูปแบบต่างๆที่เรามีในภูมิภาคของการรวมตัวหรือความร่วมมือต่างๆเนี่ยยังกระจัดกระจายไม่เป็นระบบเนี่ยเราก็ต้องมาดูกันว่าการรวมตัวและความร่วมมือต่างๆเหล่านี้ก็สามารถตอบสนองความต้องการของประชากรได้หรือเปล่าอย่างยกตัวอย่างเช่นของการรวมตัวของ APEC เนี่ยนะฮะหรือกลุ่มความร่วมมือทางเศรษฐกิจของภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกเนี่ยตอนแรกๆเลยก็ไม่ได้เริ่มด้วยวัตถุประสงค์เหมือนกับตอนนี้ที่ดำเนินการอยู่แต่ว่าในที่สุดแล้วเนี่ยคือการที่ทำให้ APEC เนี่ยสามารถมีการประชุมระดับสุดยอดผู้นำได้เนี่ยก็คือการนำไปสู่การเจรจารอบอุรุกวัย Similarly, when we were faced with the global economic and financial crisis this time aroundในขณะที่เรากำลังเจอประสบวิกฤตทางเศรษฐกิจกลุ่ม G20 ก็ได้ปรากฏขึ้นมาแล้วก็จะเป็นฟอรัมที่เป็นการวางนโยบายในระดับที่ไม่เคยมีมาก่อนก็มีบทบาทสำคัญมากๆที่จะช่วยทำให้เศรษฐกิจโลกเนี่ยได้มีการฟื้นตัวได้เร็ว So similarly with ASEANแล้วตอนนี้ก็อย่างเช่นเดียวกันกับของอาเซียนตอนนี้ก็อาจจะเห็นได้ว่าอาเซียนเนี่ยก็มีบทบาทสำคัญเป็นตัวแกนในการรวมตัวหรือความร่วมมือต่างๆตอนอาเซียนได้เริ่มก่อตั้งขึ้นมาเองเนี่ยตอนนั้นเนี่ยภูมิภาคของในอาเซียนเองเนี่ยก็เป็นภูมิภาคที่ยังมีประเทศยังประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสงครามอยู่แล้วก็40 ปีต่อจากนั้นเนี่ยก็เราก็สามารถที่จะสร้างประชาคมได้และยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยตอนนี้ก็เห็นว่าอาเซียนเนี่ยสามารถนำประเทศต่างๆนะครับซึ่งอาจจะเรียกว่า Dialogue Partner เนี่ยเข้ามาร่วมประชุมด้วยได้ทุกปีอย่างเช่นญี่ปุ่นจีนเกาหลีใต้อินเดียออสเตรเลียนิวซีแลนด์แล้วก็ในปีที่ผ่านมาซึ่งเป็นปีที่เต็มไปด้วยวิกฤตอาเซียนก็สามารถแสดงให้เห็นว่ารับมือกับวิกฤตได้ก็อย่างเช่นยกตัวอย่างในกรณีของวิกฤตเศรษฐกิจในครั้งนี้นะครับก็ประเทศอาเซียนและก็ประเทศผู้เจรจาบวก3ก็คือจีนญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ก็ได้ร่วมมือกันนะครับในการที่จะนำความริเริ่มเชียงใหม่ไปในอีกระดับหนึ่งแล้วก็อันนี้คือการเริ่มเชียงใหม่ก็จะสามารถนำไปสู่การเป็น
โมเดลหรือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับภูมิภาคอื่นๆในการที่จะรับมือกับปัญหาสภาพความคล่องตัวทางการเงินแล้วก็จะสามารถเนี่ยช่วยสนับสนุนการทำงานของ IMF ได้ด้วยการริเริ่มเชียงใหม่เนี่ยก็จะเป็นการส่งเสริมการทำงานของ IMF แล้วก็อาจจะเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งของประเทศต่างๆนะฮะและในขณะเดียวกันเนี่ยก็จะทำให้ IMF เนี่ยจะต้องรู้สึกมีความรับผิดชอบมากขึ้น Similarly, while we all talk about the need to say no to protectionism